สวัสดีค่ะทุกคนในวิดีโออันนี้นะคะตาก็จะมาสปอยนิยายวายเรื่องหอมกลิ่นความรักภาคที่2ต่อกันเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้มีโอกาสฟังหอมกลิ่นความรักภาคที่1นะคะเดี๋ยวตั๊กจะแปะลิงก์นะคะไว้ใน description box ข้างล่างถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาตามฟังนิยายวายเรื่องหอมกลิ่นความรักภาคที่2กันเลยภาคที่2นะคะจอมโดนดูดกลับมาในอีกยุคหนึ่งนะคะซึ่งย้อนอดีตไปมากกว่าเดิมนะคะตอนนี้จอมน่าจะอยู่ในช่วงอยุธยาตอนปลายนะคะที่นั่นนะคะจอมก็คือเจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหน้าเหมือนกับคุณใหญ่ในยุคที่เขาจากมานะคะแต่ผู้ชายคนนี้นะคะก็คือเป็นหัวหน้าทหารนะคะและก็มีชื่อว่าขุนใหญ่ โดยตอนแรกนะคะนายเอกของเรานะคะพ่อจอมก็คือโดนจับล่ามข้อมือข้อเท้านะคะเพราะว่าขุนใหญ่นะคะหรือว่าพระเอกในยุคที่2เนี่ยก็คือไม่แน่ใจว่าจอมเป็นใครนะคะแล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรแต่พอเวลาผ่านไปนะคะขุนใหญ่ก็คือแบบมั่นใจแล้วว่าจอมแบบคือไม่ได้จะมาคิดร้ายอะไรนะคะจอมก็เลยถูกปล่อยตัวนะคะได้รับอนุญาต คือไม่ต้องโดนล่ามข้อมือข้อเท้าอีกต่อไปจอมนะคะก็คือได้รับอนุญาตให้เดินทางไปกับขบวนของขุนใหญ่นะคะซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองชื่อว่าสีหสิงขรตกเย็นวันหนึ่งนะคะขุนใหญ่ก็คือไปเรียกให้จอมนะคะมานอนในกระโจมเดียวกันกับเขานะคะโดยข้ออ้างของขุนใหญ่ทุกคนก็คือว่าเขาคืออยากที่จะเฝ้าพ่อจอมนะคะกลัวว่าจอมแบบจะหนีไปไหนนะคะรวมถึงคือไม่ต้องการให้แบบเสือนะคะหรือว่าสัตว์ป่าคือลากจอมไปกินตอนดึกคือเอาจริงๆก็คือขุนใหญ่ก็คือสนใจพ่อจอมนั่นแหละจอมนะคะคือพยายามเล่าเรื่องของตัวเองนะคะให้ขุนใหญ่ฟังนะคะบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับขุนใหญ่มานะคะแล้วจอมก็คือพัดหลงยุคมานะคะขุนใหญ่ได้ฟังก็คืองงๆนะคะไม่เชื่อเรื่องที่พ่อจอมมาพูดในนิยายนะคะก็จะมีฉากตลกขั้นนะคะเพื่อไม่ให้แบบภาคที่2ตอนแรกๆมันเครียดเกินไปนะคะก็จะมีฉากที่แบบพ่อจอมก็คือนุ่งผ้าไม่เป็นนะคะแล้วตื่นเช้ามาผ้ามันก็หลุดขุนใหญ่ก็คือพยายามจะแบบเข้าไปช่วยผูกอะไรแบบนี้ทีนี้นะคะน้องชายของขุนใหญ่ที่ชื่อว่าขุนอินก็แบบดันมาเห็นพอดีนะคะมาเห็นว่าแบบขุนใหญ่กำลังทำอะไรสักอย่างกับพ่อจอมนะคะก็ขุนอินก็คิดไปว่าขุนใหญ่จะแบบทำไม่ดีกับจอมในกระโจมนะคะฉากนี้มันก็แบบตลกฟินดีทุกคนตัดกลับมาที่เนื้อเรื่องนะคะอาจจะเพราะว่าหน้าตาของขุนใหญ่ก็คือเหมือนคุณใหญ่ในปี2471ที่จอมเนี่ยจากมานะคะแล้วจอมก็รู้สึกคิดถึงความรักของคุณใหญ่มากนะคะจอมก็เลยแบบได้แต่แอบมองขุนใหญ่คนปัจจุบันเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะและเหมือนขุนใหญ่ก็แอบรู้ตัวด้วยนะว่าจอมแบบแอบมองเขาทีนี้นะคะวันหนึ่งจอมก็มานั่งนึกนะคะแล้วเขาก็คิดได้ว่าคือครั้งหนึ่งเนี่ยคุณใหญ่ในปี2471เคยบอกเขาว่าเขารักจอมตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะคะคือเหมือนแบบรักจอมมาตั้งนานแล้วนั่นหมายความว่าขุนใหญ่ในยุคนี้นะคะในยุคอยุธยาเนี่ยก็น่าจะตกหลุมรักจอมเหมือนกันนะคะถ้าขุนใหญ่ในยุคนี้เนี่ยคือรักจอมนะคะก็ความรักครั้งนี้ก็อาจจะส่งผลไปถึงความรักของคุณใหญ่ที่มีต่อพ่อจอมในปี2470นะคะดังนั้นจอมก็เลยตั้งใจเลยนะคะว่าเขาจะต้องแบบได้ความรักจากขุนใหญ่ในยุคนี้มาให้ได้จอมพยายามแบบหาทางเข้าหาขุนใหญ่หนักมากนะคะคือพยายามทำหลายอย่างนะคะแต่เหมือนมันไม่สำเร็จสักทีนะคะอยู่มาวันหนึ่งนะคะจอมก็คือเกิดปิ๊งไอเดียนะคะเขาก็ตัดสินใจสอนคนในค่ายนะคะให้เล่นหมากรุกจนคนในค่ายก็คือติดเกมนี้หนักมากนะคะแล้ววันหนึ่งขุนใหญ่ก็คือบอกให้จอมนะคะมาสอนขุนใหญ่เล่นเกมหมากรุกด้วยและนั่นนะคะก็เลยทำให้จอมแบบได้ใกล้ชิดกับขุนใหญ่มากขึ้นและก็ถูกขุนใหญ่นะคะเรียกตัวให้มาเล่นหมากรุกกับเขาเนี่ยเป็นเวลาหลายวันคืนหนึ่งนะคะจอมก็เข้าไปเล่นหมากรุกกับขุนใหญ่อีกแล้วนะคะแต่ทีนี้นะคะมันมีกติกาว่าคนที่แพ้นะคะต้องแบบดื่มเหล้า
ทีนี้แน่นอนนายเอกของเรานะคะก็คือแบบแพ้2ตาติดนะคะก็คือแบบต้องดื่มเหล้านะคะพอดื่มเหล้าก็คือแบบเริ่มเมาเรือนนะคะคืนนั้นนะคะจอมสารภาพรักกับขุนใหญ่นะคะสารภาพว่าเขาแบบรักขุนใหญ่มานานแล้วนะคะแล้วจอมก็คือพูดจาเพ้อมากขุนใหญ่เนี่ยต้องให้คนพาตัวจอมออกจากกระโจมนะคะคืนนั้นนะคะหลังจากที่ได้ฟังคำสารภาพรักของพ่อจอมนะคะขุนใหญ่ก็คือแบบเริ่มสับสนในความรู้สึกของตัวเองเช้าวันต่อมานะคะจอมก็คือไปขอโทษขุนใหญ่นะคะที่เมื่อคืนแบบดื่มมากไปแล้วก็ทำตัวไม่ดีแต่จอมนะคะก็คือยังยืนยันว่าเรื่องที่เขาพูดไปเมื่อคืนเนี่ยก็คือเป็นความจริงนะคะว่าคนทั้งคู่เนี่ยเคยรักกันมาก่อนในภพอื่นคืนนั้นนะคะหลังจากไปขอโทษขุนใหญ่เสร็จนะคะจอมเนี่ยคือรู้สึกแบบโดดเดี่ยวนะคะเขารู้สึกแบบสับสนนะคะจอมแบบแอบออกมานั่งร้องไห้คนเดียวนะคะแล้วเขาก็แบบไปเจอขุนใหญ่เข้าจอมก็คือเล่าเรื่องของเขานะคะแล้วก็คุณใหญ่ในอดีตเนี่ยให้ฟังทีเนี้ยก่อนที่ขุนใหญ่นะคะจะเดินจากไปพ่อจอมนะคะก็คือแบบขอกอดขุนใหญ่คู่หนึ่งนะคะแล้วสัญญาว่าหลังจากนี้เขาว่าจะแบบไม่ไปกวนใจขุนใหญ่อีกเลยนะคะจอมแบบสารภาพว่าเขาแบบรักพระเอกแบบมากๆนะคะรักแบบรักเท่าชีวิตเลยขุนใหญ่ได้ฟังก็รู้สึกแบบคือสะเทือนใจนะคะแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเพื่อที่จะปลอบจอมคืนนั้นนะคะหลังจากโดนกอดเข้าไป1 ทีนะคะขุนใหญ่ก็คือแบบนอนกระวนกระวายใจนะคะเพราะว่าเอาแต่เห็นหน้าพ่อจอมนะคะตอนที่แบบร้องไห้คืนหนึ่งนะคะพ่อจอมก็คือเดินสำรวจบริเวณที่พักนะคะแล้วบังเอิญเจอไฟไหม้จอมก็เลยรีบแบบมาเตือนชาวบ้านนะคะให้แบบหนีไฟไหม้โดยที่ไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองเลยคือความกล้าหาญนะคะแล้วก็มีน้ำใจของจอมเนี่ยเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนในค่ายรวมถึงขุนใหญ่ด้วยเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นนะคะทำให้ขุนใหญ่เนี่ยมารู้ตัวนะคะว่าเขาก็คือแบบชอบจอมมากๆนะคะเพราะว่าเขาคือรู้สึกเป็นห่วงจอมมากๆกลัวว่าจอมเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บขณะหนีไฟไหม้พ่อขุนใหญ่นะคะแบบรู้ตัวว่าตัวเองแบบชอบจอมจริงๆแล้วนะคะขุนใหญ่ก็คือแบบคือแสดงออกถึงความใส่ใจนะคะแล้วก็ความรักที่มีต่อจอมในนิยายนะคะคือหลังจากที่ขุนใหญ่เนี่ยรู้ตัวว่าชอบพ่อจอมนะคะก็จะมีฉากฟินๆเยอะมากฉากแบบหวานๆต้องไปตามอ่านนะคะแน่นอนก็คือจะมีฉากที่ขุนใหญ่บอกรักพ่อจอมด้วยพออะไรมันเหมือนจะดีเข้านะคะคือจอมและขุนใหญ่ก็มาเจออุปสรรคที่ไม่คาดฝันอีกเรื่องนะคะมันมีอยู่ว่าขุนอินนะคะซึ่งเป็นน้องชายของขุนใหญ่นะคะแอบรักกับองค์หญิงนะคะและตอนนี้นะคะองค์หญิงก็คือท้องลูกของขุนอินอยู่ดังนั้นนะคะพอองค์หญิงท้องนะคะก็เลยตัดสินใจหนีออกมาจากวังและสุดท้ายนะคะก็มีคำสั่งจากในวังนะคะให้ตามตัวองค์หญิงเนี่ยกลับวังแต่เนื่องจากขุนใหญ่กับขุนอินนะคะคือแบบไม่ยอมมอบตัวองค์หญิงกลับไปนะคะก็เลยทำให้เกิดการปะทะกันนะคะระหว่างทหารจากวังนะคะแล้วก็พวกของขุนใหญ่กับขุนอินทำให้มีคนตายนะคะคือทางฝั่งของวังเนี่ยก็เลยต้องการหาคนที่จะมารับผิดชอบจากเหตุปะทะกันนะคะและนายเอกของเรานะคะจอมก็คืออาสาเป็นคนที่จะไปรับผิดชอบเรื่องดังกล่าวนะคะโดยเหตุผลที่ทำให้จอมนะคะคือขออาสานะคะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องดังกล่าวก็เพราะว่าขุนอินเนี่ยเคยช่วยชีวิตจอม1 ครั้งนะคะและจอมก็รู้สึกว่าเขาต้องการที่จะตอบแทนนะคะบุญคุณของขุนอินนอกจากนั้นนะคะจอมยังสังเกตเห็นอีกว่าเงาของเขาเนี่ยเริ่มจางลงอีกแล้วนะคะซึ่งนั่นก็หมายความว่าคือเหมือนจอมมีเวลาอยู่ในยุคนี้อีกไม่นานนะคะจอมเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องเงาจางเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว1 ครั้งคือแม้ว่าขุนใหญ่พระเอกของเรานะคะคือจะไม่อยากให้จอมจากไปนะคะแต่ก็คือแบบยอมรับข้อตกลงนะคะเพราะว่าเป็นคำขอของนายเอก
ทีนี้นะคะในคืนที่จอมแบบต้องถูกส่งตัวไปให้กับฝั่งตรงข้ามนะคะคือขุนใหญ่ก็มาเฝ้าจอมที่เกวียนซึ่งจอมถูกขังอยู่คือขุนใหญ่เนี่ยได้ข่าวมาว่าจะมีคนมาลอบฆ่านายเอกนะคะขุนใหญ่เนี่ยก็เลยนะคะตามมาปกป้องพ่อจอมเพื่อให้แน่ใจว่าจอมจะปลอดภัยในคืนนั้นนะคะขุนใหญ่ก็คือมอบแหวนหัวสิงโตให้กับจอมนะคะเป็นของแทนใจเป็นของแทนความรักพร้อมทั้งนะคะบอกว่าเขาคือจะรักเจ้าจอมทุกชาติไปและคำสาบานอันนั้นนะคะทุกคนคือมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในชาติต่อมานะคะคือคุณใหญ่เนี่ยในปี 2470น่ะถึงรู้สึกแบบรักพ่อจอมตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะเพราะว่าขุนใหญ่ในยุคนี้นะคะเขาเคยให้คำสาบานเอาไว้ในคืนนั้นนะคะจอมก็อธิษฐานเหมือนกันนะคะเขาก็ขอให้เขาแบบเหมือนจำเรื่องราวต่างๆได้นะคะระลึกถึงสิ่งที่คนทั้งคู่เคยทำร่วมกันได้ทุกชาติไปตกดึกคืนนั้นนะคะการต่อสู้ก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่ามีคนพยายามจะมาฆ่าจอมขุนใหญ่ก็คือต่อสู้จนตัวเองแบบได้รับบาดเจ็บหนักนะคะแต่ก็ยังแบบต่อสู้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะปกป้องนายเอกและไม่นานหลังจากนั้นนะคะหมอกจางๆนะคะมันก็คืบคลานเข้ามาหาจอมอีกแล้วจอมก็คือร้องเรียกขุนใหญ่นะคะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขารู้ว่าเขากำลังจะจากไปขุนใหญ่นะคะแบบพอได้ยินเสียงเรียกจากจอมนะขุนใหญ่ก็คือแบบหันมาเห็นจอมนะคะและเขาก็รู้ทันทีเลยว่าจอมนะคะกำลังจะปลอดภัยเพราะจอมนะคะกำลังจะจากไปพร้อมกับหมอกอันนั้นขุนใหญ่นะคะก็คือปกป้องนายเอกจนแบบวินาทีสุดท้ายนะคะแล้วนายเอกก็หายลับไปกับตาเฮ้ยตอนที่แบบอ่านฉากนี้นะคะทุกคนรู้สึกแบบรู้สึกอินมากนะคะรู้สึกถึงความรักที่แบบมันยิ่งใหญ่มากตอนอ่านน้ำตาซึมเลยตอนที่ขุนใหญ่แบบคือต้องมาแบบเฝ้าจอมแบบร่างค่อยๆแบบหายไปอะไรแบบเนี้ยสายหมอกนะคะดึงตัวจอมกลับมาสู่โลกปัจจุบันนะคะโดยตอนนี้คือจอมกลับมาที่ปัจจุบันก่อนที่เขาจะขับรถตกแม่น้ำปิงนะคะเหตุการณ์คราวนี้นะคะต่างจากเหตุการณ์คราวที่แล้วนะคะคือจอมเนี่ยยังขับรถตกแม่น้ำปิงก็จริงนะคะแต่เขาได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ขับรถตามเขามานะคะดังนั้นจอมก็คือไม่ตายระหว่างที่นายเอกของเรานะคะก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลุงตันช่างไม้นะคะที่เข้าไปช่วยซ่อมเรือนหลังเก่านะคะก็เอากล่องไม้กล่องหนึ่งมาให้จอมนะคะลุงตันเนี่ยบอกว่าคนที่ฝากกล่องนี้มานะคะก็คือลูกชายของเจ้าของบ้านคนที่เขาจ้างจอมนะคะมาซ่อมเรือนหลังนี้นั่นแหละพอจอมได้ยินเรื่องทั้งหมดนะคะจอมก็คือแบบรีบออกจากโรงพยาบาลทันทีจอมนะคะก็คือรีบไปยังเรือนไม้หลังเล็กที่ไซต์งานนะคะที่นั่นนะคะเขาเจอรูปวาดที่เขาเคยวาดไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2470-2471 นะคะเขายังเจอตั๋วหนังที่เขาเคยไปดูกับคุณใหญ่นะคะและที่สำคัญนะคะจอมก็คือได้เจอกับคุณใหญ่อีกครั้งนะคะในที่สุดแค่ได้เห็นหน้ากันนะคะความรักความคิดถึงนะคะก็แบบพลั่งพรูเข้ามาทุกคนคุณใหญ่นะคะก็คือแบบดึงจอมเข้ามากอดนะคะและจอมก็คือแบบซบลงที่อกคุณใหญ่เช่นกันและนั่นนะคะก็คือแบบฉากจบนะคะของนิยายวายเรื่องหอมกลิ่นความรักนะคะของนักเขียน Violet Rain ทุกคนคือตอนอ่านเรื่องนี้แบบสนุกมากนะคะแต่ต้องขอบอกเลยว่าคือในตอนพิเศษยังมีเนื้อหาดีๆอีกเยอะนะคะดังนั้นนะคะขออนุญาตสปอยตอนพิเศษเลยตอนพิเศษนะคะบทที่1เนี่ยก็คือจะกล่าวถึงชีวิตของคุณใหญ่นะคะคือคุณใหญ่ไปเรียนที่ต่างประเทศมานะคะพอจบกลับมานะคะคุณใหญ่ก็คือยังรอคอยพ่อจอมแบบไปตลอดนะคะที่นี่คืนหนึ่งนะคะในฤดูร้อนเนี่ยคือคุณใหญ่เนี่ยเห็นพ่อจอมผ่านหมอกขาวนะคะซึ่งจอมในตอนนั้นน่ะก็คือจอมในยุคแบบปัจจุบันนะคะ
พอคุณใหญ่เห็นพ่อจอมนะคะคุณใหญ่ก็คือแบบตะโกนเรียกนะคะว่าพ่อจอมนะคะ แต่จอมตอนนั้นก็คือแบบไม่เห็นใครนะคะแล้วจอมในยุคนั้นน่ะก็เดินหนีไปจากเหตุการณ์คืนนั้นนะคะคุณใหญ่ก็คือใช้ชีวิตแบบมีความหวังอ่ะคือใช้ชีวิตว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะเราต้องได้พบกันอ่ะไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้านะคะคือโดยสรุปนะคะคุณใหญ่ก็คือใช้ชีวิตในยุค2470 24.1อ่ะจนตัวเองสิ้นอายุไขโดยที่ไม่เจอกับพ่อจอมนะคะตอนพิเศษบทที่2นะคะคุณใหญ่ก็คือเกิดมาเป็นหลานของตัวเองนะคะคือตอนแรกที่เกิดก็คือไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยจำใครไม่ได้เลยนะคะไม่มีความทรงจำในอดีตคุณใหญ่นะคะคือเคยลองพยายามมีความรักนะคะในช่วงวัยรุ่นแต่ก็แบบไปไม่รอดนะคะเหมือนกับว่าใจของเขามันไม่เปิดรับใครนะคะเหมือนแบบมันรอคอยใครสักคนอยู่ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะทีนี้วันหนึ่งนะแม่บุญธรรมของคุณใหญ่ก็มาบอกเรื่องที่ว่าเขาจะแบบจ้างสถาปนิกมารีโนเวทบ้านที่เชียงใหม่นะคะวันนั้นนะคะคุณใหญ่ก็เลยได้เห็นรูปพ่อจอมนะคะสถาปนิกที่แม่บุญธรรมจะจ้างมาซ่อมบ้านนะคะพอคุณใหญ่เห็นนะคุณใหญ่ก็แบบตะลึงเลยนะคะคือเขาคือรู้สึกแบบคุ้นเคยรู้สึกเหมือนรอคอยที่จะพบคนคนนี้มาเป็นเวลานานมากๆแล้วหลังจากวันนั้นนะคะวันที่ได้เห็นรูปของพ่อจอมนะคะความทรงจำต่างๆก็คือแบบค่อยๆกลับมานะคะคุณใหญ่เนี่ยก็เลยมารู้ว่าตัวเองก็คือคุณใหญ่ในยุค2471นะคะและก็คือขุนใหญ่คนเดียวกันในช่วงปลายอยุธยาพอคุณใหญ่ก็คือฟื้นความทรงจำทั้งหมดนะคะคุณใหญ่ก็คือตัดสินใจนะคะรีบเดินทางมาที่เชียงใหม่นะคะเพื่อพบพ่อจอมทันทีโดยบทพิเศษบทที่3ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็จะเป็นฉากที่คุณใหญ่เนี่ยขอพ่อจอมแต่งงานโดยสรุปนะคะนิยายวายเรื่องนี้เนี่ยเขียนผ่านมุมมองของนายเอกซะเป็นส่วนใหญ่ทีนี้นะคะมันก็จะมีบางช็อตที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะรู้มุมมองของพระเอกบ้างนะคะเรื่องนี้จะมีความแฟนตาซีนะคะพล็อตจะแบบหวานๆซึ้งนะคะมีความโรแมนติกมันจะมีฉากที่อ่านแล้วแบบน้ำตาไหลเหมือนกันในช่วงแรกๆของภาคที่1นะคะมันจะมีช่วงต้นๆน่ะซึ่งตักรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แอบเหนื่อยๆนะคะช่วงที่นายเอกยังแบบเหมือนอยู่บ้านมิสเตอร์โรเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มมีฉากคุณใหญ่ขึ้นมานะคะเรื่องมันก็คือแบบสนุกสำหรับภาคที่2นะคะช่วงต้นๆอ่านแล้วแอบสงสารนายเอกนะคะแอบสงสารที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องมาโดนแบบล่ามมือล่ามเท้านะคะแถมขุนใหญ่ก็คือจำนายเอกไม่ได้อีกต่างหากภาคที่2นะคะตักรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขียนสนุกกว่าภาคที่1อีกนะคะเพราะแบบมันจะมีฉากซึ้งนะคะก็คือฉากที่นายเอกแบบเหมือนเสียสละตัวเองนะคะเป็นคนรับผิดชอบเหตุการณ์แบบที่มันมีการต่อสู้กันและมีคนตายทีนี้ฉากที่ซึ้งมากๆก็คือฉากที่ขุนใหญ่นะคะแบบมาอยู่ปกป้องนายเอกนะคะเพราะว่านายเอกก็คือมีคนจะมาลอบฆ่ากลางดึกฉากนั้นนะคะอ่านไปก็รู้สึกแบบน้ำตาซึมไปนะคะรู้สึกแบบเฮ้ยความรักมันแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ตอนอ่านนะคะก็คือรู้สึกสงสารขุนใหญ่นะคะคือมาปกป้องนายเอกนะคะแล้วก็ต้องมาเห็นแบบจอมแบบหายไปต่อหน้าต่อตาโดยสรุปนะคะนิยายวายเรื่องนี้ก็คือเขียนสนุกมากนะคะตั๊กอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปตามอ่านนิยายวายเรื่องนี้กันยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย